ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight AI Brief ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2569 ค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะในช่วงที่เศรษฐกิจมันดูซบเซาๆแบบนี้บริษัทส่วนใหญ่ก็กำลังรัดเข็มขัดกันแน่นสุดๆเลยใช่ไหมคะ ข่าวที่เราได้ยินทุกวันเนี่ยมีแต่การลดต้นทุนบ้างละชะลอการลงทุนบ้างละ ใช่ครับ มีแต่ข่าวแนวนั้นเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันมีบริษัทเทคของไทยรายหนึ่งค่ะเพิ่งประกาศกำไรสุทธิไตรมาสแรกพุ่งไปถึง 81 ล้านบาท คือแบบเติบโตขึ้นกว่า 11% เลยนะคะ แถมยังกล้าตั้งเป้าเติบโตปีนี้ไว้ตั้ง 20% ด้วย โอ้โห เป็นตัวเลขที่สวนกระแสมากๆครับ ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขของ BBAK กันค่ะ ว่าเขาไปเจอเหมืองทองอะไรในยุคที่คนอื่นเห็นแต่ความเสี่ยง ซึ่งภารกิจการวิเคราะห์ของเราวันนี้ เราจะไม่หยุดแค่ first level thinking หรือการมองผิวเผินแค่บรรทัดสุดท้ายนะคะ แต่เราจะใช้ second level thinking เจาะลึกไปเลยว่าเบื้องหลังตัวเลขนี้มันซ่อนยุทธศาสตร์การเปลี่ยนผ่านองค์กรสู่ intelligent enterprise ไว้ระดับไหน เป็นภาพสะท้อนที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงของตลาดมากครับ คือปกติแล้วเนี่ยในช่วงที่กำลังซื้อเปราะบาง องค์กรต่างๆ จะตัดงบ IT หรืองบที่ปรึกษาทิ้งก่อนเพื่อนเลย การที่ตัวเลข BBIK ออกมาแบบนี้ มันแสดงว่าสิ่งที่เขาขายไม่ใช่แค่ส่วนเสริมแล้วล่ะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอดเลย น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มชำแหละตัวเลขการเงินกันก่อนเลยค่ะ คือจากรายได้ 371 ล้านบาทในไตรมาสแรกเนี่ย มันประกอบขึ้นมาจากอะไรบ้างคะ รายได้หลักๆของเขาเลยนะครับ ยังมาจากกลุ่มที่ปรึกษาด้านการจัดการ หรือฝั่ง Management Consulting แล้วก็การวางระบบ ERP ครับ ซึ่งมันเติบโตสูงขึ้นจากการที่องค์กรขนาดใหญ่เขาต้องการอัปเกรดระบบหลัก หรือพวก Core System ของเขานะครับ เดี๋ยวนะคะ องค์กรยอมควักเงินก้อนโตอัปเกรดระบบตอนนี้นี่นะ ใช่ครับ คือมันเป็นไฟล์บังคับเลย ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ถ้าฐานรากคุณไม่แน่น คุณจะไปติดระบบโซลาร์เซลล์ล้ำๆบนยอดตึกไม่ได้ ระบบ ERP ก็เหมือนฐานรากนั่นแหละครับ ถ้าไม่จัดการหลังบ้านตอนนี้ การจะเอา AI เข้ามาพลักอินในอนาคตนี่ คือแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ เข้าใจค่ะ แต่ว่าพอไปดูสัดส่วนรายได้กลุ่ม Digital Excellence กับกลุ่ม AI กลับพบว่ามันลดลงเล็กน้อยในไตรมาสนี้ มันแปลว่าความต้องการเทคโนโลยีพวกนี้มันลดลงหรือเปล่าคะ ไม่ได้ลดเลยครับ คือประเด็นนี้ต้องมองลึกไปที่ธรรมชาติของโปรเจกต์ใหญ่ๆครับ มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาหรือ timing ล้วนๆเลยไตรมาสแรกเนี่ยมักจะเป็นช่วงตั้งงบแล้วก็ kick off งาน การรับเงินก้อนใหญ่ก็เลยมักจะไปกระจุกตัวครึ่งปีหลังมากกว่าครับ คือความต้องการยังอยู่แค่รอรับรู้รายได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับดีมานยังพุ่งสูงมาก แค่รอบบิวยังไม่ถึงกำหนดครับ โอเค เรามาแกะรอยเรื่องนี้กันต่อค่ะ คือจุดโฟกัสที่ทำเอาอึ้งเลยก็คือ อัตรากำไรของเขาค่ะ GPM หรืออัตรากำไรขั้นต้น พุ่งทะลุ 53.41% ส่วนกำไรสุทธิก็อยู่ที่ 21.52% คือแบบ BBIK ตอนนี้เหมือนร้านอาหารที่อาจจะไม่ได้มีลูกค้านั่งเต็มทุกโต๊ะตลอดเวลา แต่ลูกค้าที่เข้ามาล้วนสั่งเมนูโอมากาเสะระดับพรีเมียมที่มีกำไรสูงมากๆ เขาคุมต้นทุนแบบรวมศูนย์ให้มาจิ้นกว้างขนาดนี้ได้ยังไงคะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงเนี้ยคือมาจิ้นที่สูงปรี๊ดเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับมันเกิดจากการปรับโครงสร้างองค์กรอย่างเข้มข้นในปีที่ผ่านมาทำให้เขาควบคุมต้นทุนได้แบบยูหมัดประกอบกับงานของเขาเป็นงานที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ต้นน้ำที่มีมูลค่าสูงมาก เป็นงานที่ใช้คนเก่งๆไปแก้โจทย์ยากๆใช่ไหมคะ ใช่ครับ นี่แหละครับคือ second level thinking ที่ชี้ให้เห็นว่าเมื่อ operational efficiency หรือประสิทธิภาพภายในของคุณแข็งแรง มันก็คือกรอบป้องกันเศรษฐกิจขาลงที่แท้จริงเลยครับ ต่อให้รายได้ไม่กระโดด 100% แต่กำไรที่เหลือก็ยังมหาศาลอยู่ดี โห เห็นภาพเลยค่ะ ทีนี้กำไรที่มั่นคงขนาดนี้ มันไม่ได้เกิดจากงานที่ปรึกษาแบบเดิมๆแล้วใช่ไหมคะ แต่เกิดจากการยกระดับด้วยเทคโนโลยี โดยเฉพาะพระเอกอย่าง AI แน่นอนครับ ตอนนี้บริษัทกำลังดันให้ AI เป็น growth driver ตัวหลักเลย ปัจจุบันเขามีรายได้ตรงจาก AI อยู่ราวๆ 25-30 ล้านบาทต่อไตรมาสนะครับ ก็เยอะอยู่นะคะ ครับ แต่ถ้ารวมงานฝั่ง DX ที่มี AI เข้าไปเกี่ยวด้วยตัวเลขจะสูงถึง 100 ล้านบาทต่อไตรมาสเลย แล้วเขาก็ตั้งเป้าจะดันให้ทะยานไปถึง 200-220 ล้านบาทในอีก 2-3 ปีข้างหน้าด้วยครับ เดี๋ยวนะคะ จะโตไปถึงระดับนั้นได้ Product มันต้องไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดาแล้วมั้งคะ
ใช่เลยครับเทรนด์ตอนนี้ไม่ใช่การทำแชทบอทเพื่อโชว์ว่ามี AI แล้วก็ตกม้าตายที่เอาไปใช้งานสเกลใหญ่ไม่ได้ หรือที่เรียกกันว่า POC trap ครับแต่สิ่งที่ BBIK ทำคือพาลูกค้าก้าวไปสู่ยุคของ Agentic AI ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจมาก คือคนทั่วไปอาจจะมอง AI เป็นแค่เครื่องมือช่วยเขียนอีเมล แต่ Agentic AI เนี่ยมันเหมือนการจ้างผู้จัดการแผนกที่คิด วางแผน แล้วก็ทำงานข้ามระบบได้เองแบบอัตโนมัติเลย องค์กรไทยเขาพร้อมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อสิ่งนี้จริงๆเหรอฮะ องค์กรระดับเทียร์วันไม่มีทางเลือกครับ คือถ้าไม่ทำเขาก็สเกลธุรกิจไม่ได้ โดยเฉพาะงานใหญ่อย่าง Virtual Bank หรือธนาคารไร้สาขาที่ต้องการโครงสร้างพื้นฐานระดับนี้เลย การที่ BBIK สามารถทำ Agentic AI แบบ end-to-end ได้ ลูกค้ากลุ่มธนาคารซึ่งเป็นฐานลูกค้าใหญ่สุดของเขาก็เลยยินดีจ่ายครับ อ๋อ เพราะมันตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ มันลดต้นทุนแถมดังตอบโจทย์ข้อบังคับด้านความปลอดภัยของแบงก์ชาติได้แบบเป๊ะๆ ลูกค้าถึงกล้าจ่ายแพงครับ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอมีอาวุธระดับทำลายล้างอย่าง AI แล้ว คำถามคือธุรกิจจะขยายสเกลเพื่อไปสู่เป้าหมายการเติบโต 20% ได้ยังไง ซึ่งตรงนี้มี 3 เสาหลักยุทธศาสตร์ของปี 2026 ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เสาแรกคือ client value หรือการสร้างมูลค่าให้ลูกค้า เขาเน้นการทำ upsell แล้วก็ cross sell ขยายฐานไปกลุ่มพลังงาน กลุ่มสุขภาพ เป็นกลุ่มที่เงินหนาทั้งนั้นเลย ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือการเจาะกลุ่มภาครัฐครับ โดยตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนรายได้จากรัฐเป็น 15% เลย เพื่อเกาะเทรนด์ government cloud ที่กำลังมาแรงครับ อ่าฮะ แล้วเสาที่ 2 ล่ะคะ เสาที่ 2 คือ operational excellence ครับ เป้าหมายคือเพิ่ม utilization rate ของพนักงานให้ทะลุ 70% โดยเอา AI มาใช้ในระบบทำงานหลังบ้านเพื่อคุมต้นทุน อ้าว แล้วแบบนี้ต้องจ้างคนเพิ่มเหรอคะ ถ้าจะรับโปรเจกต์ระดับ100 ล้าน เขาเตรียมการมาแล้วครับ เขาถึงเปิดตัวบริษัทย่อยที่ชื่อว่า Blue Big Digital ขึ้นมาไงครับ เพื่อรองรับโปรเจกต์ยักษ์ระดับ100 ล้านบาทขึ้นไปโดยเฉพาะเลย แยกหน่วยรบออกมาให้คล่องตัวครับ อ๋อ ฉลาดมากค่ะ แล้วเสาสุดท้ายคะ เสาที่ 3 คือ strategic expansion หรือการขยายธุรกิจแบบก้าวกระโดดผ่าน deal M&A ครับ เขาตั้งเป้าจะปิดดีลบริษัทกลุ่ม ICT ที่มีฐานลูกค้าใหญ่ๆ สัก 1-2 ดีลช่วงปลายปี 2026 หรือต้นปี 2027 แล้วก็ยังมีการทำ JV อย่าง Orbit Digital ด้วยครับ โห ฟังดูอลังการมาก แต่ขอค้านนิดนึงค่ะ การที่เขาประกาศเพิ่มพนักงานสายเทคเป็นเท่าตัวในปีนี้ ท่ามกลางบริบทที่บริษัทไอทีทั่วโลกกำลังเลิกจ้างกันโครมๆเนี่ย มันถือเป็นความเสี่ยงไหมคะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับ ความมั่นใจนี้มันไม่ได้มาจากอากาศครับ แต่มันมาจาก backlog หรืองานในมือที่สูงถึง 1,136 ล้านบาทเลยนะครับ 1,000 กว่าล้านเลยเหรอคะ ใช่ครับ แล้วเขาจะรับรู้รายได้ภายในปีนี้ถึง 875 ล้านบาทด้วย คือ BBIK ไม่ได้จ้างคนมาเพื่อรอลูกค้านะครับ แต่จ้างมาเพื่อเคลียร์งานในมือให้ทัน แล้วก็รองรับดิว100 ล้านที่เข้าคิวรออยู่ต่างหากครับ ชัดเจนค่ะ คือมีงานรออยู่แล้วจ้างคนมาทำเงินไม่ใช่จ้างมานั่งว่างๆ ทีนี้เรามาดูฝั่ง valuation หรือการประเมินมูลค่ากันบ้างค่ะ ธุรกิจพื้นฐานแข็งแกร่งขนาดนี้ แต่ทำไมราคาในกระดานถึงดูเหมือนถูกกดไว้ล่ะคะ ปัจจุบันหน้าสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ค่า PE ของเขาอยู่ที่ระดับ 11.6 เท่าเท่านั้นเองครับ ซึ่งถือว่ามีส่วนลดหรือ discount ค่อนข้างมากเลยนะ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่เคยเทรดกันสูงถึง 30 เท่า แล้วเทียบกับคู่แข่งล่ะคะ ก็ยังถือว่าถูกกว่าบริษัทคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ แถมยังมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ราวๆ 2.35% ด้วย จากการจ่ายปันผลล่าสุดที่ 0.48 บาทต่อหุ้นครับ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรคะ มันเป็นจังหวะที่ valuation ต่ำกว่าศักยภาพการเติบโตหรือเปล่า ตลาดทุนกำลังมองข้ามอะไรไปคะ นี่แหละครับ คือโอกาสของคนที่ใช้ second level thinking ตลาดมักจะตอบสนองต่อความกังวล ภาพรวมเศรษฐกิจหรือ macro แบบคลุมเครือ จนลืมซูมดูประสิทธิภาพรายบริษัท หรือ micro ครับ คือคนกลัวเศรษฐกิจภาพรวมจนทิ้งหุ้นดีๆไปอย่างนี้เหรอคะ ใช่ครับ PE ระดับ 11-12 เท่าสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่ตั้งเป้าต่อระดับ 20% มี backlog รออยู่1,000 กว่าล้าน แถมยังเป็นผู้เล่นหลักในโครงการ Virtual Bank อีก มันถือเป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วในมุมมองทางเทคนิคของเดือนมิถุนายนนี้ล่ะคะ กราฟเขาวางกรอบไว้ยังไงบ้าง ถ
ทางเทคนิคนักวิเคราะห์ให้กรอบแนวรับสำคัญไว้ที่ 16.7 ถึง 17.1 บาทครับส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 18.1 ถึง 18.5 บาทแม้ว่าบางวันราคาอาจจะมีแรงบวกจน breakout ขึ้นไปทดสอบระดับ 20 บาทได้บ้างก็ตามครับ ก็คือแก่นตัวอยู่ในกรอบเพื่อสะสมพลังใช่ไหมคะ ฟังดูมีอัพไซด์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว เอาละค่ะ สรุปภาพรวมจากการวิเคราะห์วันนี้เลยนะคะ BBK ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วผ่านงบไตรมาสแรกว่าเขาทนทานต่อแรงเสียดทานของเศรษฐกิจได้จริง ด้วยมาร์จิ้นที่สูงลิ่วและยุทธศาสตร์ 3 เสาหลัก บวกกับอาวุธหนักอย่าง Agentic AI ที่จะช่วยติดปีกให้เขาในระยะยาวค่ะ ใช่ครับเขาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานไว้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์จริงค่ะ ก่อนจากกันไปท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านสู่ Intelligent Enterprise เพื่อนซีคิดว่าบริการฝั่ง AI ตัวไหนของ BBK ที่จะเป็นตัวทำเงินระยะยาวให้บริษัทได้มากที่สุดใน 3 ปีข้างหน้า ฝากไว้ให้ลองไปคบคิดกันต่อนะคะสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ๆ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน